อันนี้ค่ะกับเชฟทำอาหารเห็นเทนี่เลยสวัสดีค่ะกับช่องอิมออนไอนะลืมบอกไปเลยอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดเลยกดติดตามด้วยนะวันนี้เราจะมาทำอาหารเชลซีฝีมือทั้งสองคนโอเคไหมวันนี้นะคะเราจะทำอาหารเกี่ยวกับเมนูไข่เจียวผักบุ้งทอดค่ะตามนั้นเลยนะคะอันนี้อยู่ที่ห้องเพนนะหล่นหล่นไว้วันนี้อิมยังไม่ได้อยู่บ้านมาเล่นกับบ้านหนูก่อนทีนี้หนูก็เลยจะทำอาหารโชว์ที่จริงแล้วเราก็ทำเป็นนะเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเล่นขายของไปถ่ายวิดีโออยู่เลยอันนี้ก็มาทำอาหารซะงั้นอ่ะไม่รู้สิเสร็จแล้วนี่ด้วยโอเคเสร็จแล้วต่อไปก็แป้งคุกกี้เลยแป้งคุกกี้อยู่ไหนต้องหาถ้วยเราต้องใช้ถ้วยใหญ่นะงานนี้เพราะว่าใส่เยอะระวังนะใส่แป้งคุกกี้เท่าไหร่เจอนี่เห็นนะถือก่อนดิตัวเท่าไหร่ชุดนะแม่จะเอานี้มาทำไมมาใส่ด้วยงั้นแป้งกรอบแป้งกรอบโอ้หนูชอบมากเลยกรอบดีแล้วก็ใส่อันนี้แป้งกรอบมันเป็นน้ำจิ้มนะแม่น้ำจิ้มอะไรนะเรียกแป้งกรอบมันเป็นน้ำจิ้มเดี๋ยวได้กินน้ำจิ้มกินรสดีต่างหากเลยเหรอตาเขียวตัวนี้แม่ก็ฉีกไปเลยดิเชฟวันนี้ทำอะไรบ้างเอาเท่าไหร่บ้างพอยังปาโอเคแป้งคุกกี้ขอบ้างให้อินดูโชว์ด้วย2 คนเยอะมากเลยแป้งคุกกี้ต่อมาก็เป็นน้ำเขาขอให้ไม่เที่ยวจับกล้องให้หน่อยได้ไหมอินไปลองบ้างแล้วค่ะโคไข่ใส่ตอกไข่ใส่แล้วก็แฟบลงไปเอาส้มมาส้มแต่หนูไม่ใช้เฟมใช้เนี่ยก็ใส่น้ำเหมือนทำเค้กคนค่อยๆอย่าแตกประมาณนิดนึงเนาะก่อนให้ไหมคะแม่ถ้าปรากฏว่าแป้งโกกิน้อยไปแล้วเราจะทำยังไงหรอใส่แป้งดีไหมคนให้เบาๆไม่งั้นมันก็จะกุยจะกัดนี่มีอย่างนี้เลยนะบุ้มดิ่งมันของคนให้มันทั่วนะคะเพราะว่าให้แป้งกับน้ำให้มันผสมกันไม่งั้นจะทอดออกมาแล้วมันจะไม่อร่อยเลยหนูเคยทำแล้วแต่ตอนนั้นเละเลยค่ะอันนี้ค่ะอย่างนั้นนี่เองถ้านี้ยากจริงเอาไปเก็บส้มมาช่วยกันคนมาเหมือนมันจะเป็นสีครีมส้มไม่ก่อนนะโอเคเดี๋ยวอันนึงเร็วกว่าไม่เย็นแป๊บนึงนะคะขอตัวขั้นกรองนี่นะคะเข้ากันแล้วเย้เปิดกระทะเลย เปิด
กระทะแล้วใครทอดบ้าง เดี๋ยว นี่ผักบุ้ง เดี๋ยวมา ผักบุ้งด้วยอ้าวไปไหนอ่ะ ต่อมาเป็นช่วงที่สำคัญ ขอบ้างเลยโอ้ ลงเลยนี่ เฮ็ดลงก่อน ขอบ้างนะโอ้เอาลงอย่างนี้เลยเหรอชุบเอาลงนิดนึงนิดนึง แม่ลงหมดเลย ไม่หมด ไม่หมด ค่อยๆทีละนี่ อันนี้มันเยอะ ใส่ นี่คือเยอะเกิน อ๋อ แล้วก็เอาคั่วๆให้มันเข้ากัน อย่างนั้นแหละอ้าวเราไม่ได้ทำแล้วเรารู้ได้ไงเนี่ยอืม เอาให้มัน เดาเอาเองนะสิต้องเปิดเลย ก็คนสวยก็เก่งอย่างนี้แหละ เหล อ๋อเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาลงกระทะเดี๋ยวพักรอแป๊บนึงนะรอให้มันสุกก่อน โอเคฮึบ ไปนั่งรอ นี่จับใส่นี่ ฮะ จับใส่เอา ซูมเอานะคะ เอา ช่วงเวลาที่ไม่กล้าแล้วค่ะ ค่อย โอ้อยากลองบ้างอะเห็น ๆก่อน ขอลองบ้างนะ นี่ก่อนให้นี่ก่อนใช้นี่ก่อนให้นี่มันสุกก่อน นี่นะคะคืออาหารนี่นะพอตีเข้าแล้วแล้วก็ผสมนะ จะนึงปรับก่อน โอเค นี่ นี่ นะ นะ เป็นนู่นนะกระทะลงไปแล้วเรียบร้อย วางลงไว้แบบแกงกรอบ แป้งกรอบ ต้องกรอบ แป้งกรอบ แล้วก็ต้องคนอีก คน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะรอเขา เราเวลาคนก็ต้องซูมอืมนี่นะอืมอืมซูมเอาซูมเอาใกล้ไฟไม่ได้ ปูเลย อืมรอแป๊บนึงนะคะชื่ออันนะเราเป็นเขือบ เขาแตะขวดแล้วนะ ใช่ มา เดี๋ยวเล่นไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ส สปินเนอร์ มา เดี๋ยวเล่นให้ดูเลย สงสัยนะว่าอันนี้คืออะไรรูปดูจากรูปแล้วข้างในก็จะเป็นอย่างนั้นเลยนะ ใช่อ่ะถือให้หน่อย เดี๋ยวเล่นสปินเนอร์โชว์โอเค ได้เลยดูนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปกดอันนี้ โอ้ ดู ยถ่ายอะไรแทน สปินเนอร์อิมเล่นก็เก่งนะ ใครที่ยังไม่ชินทำมือเดียวไม่ได้นะไม่งั้นมันจะหล่นใช่ผู้ชายส่วนใหญ่มันจะชอบเล่นสปินเนอร์แต่ก่อนหน้านั้น ใครรู้มั้งข่าวไมแมกเนตนะ ที่โทรทัศน์อะดังแล้วนะคะ ข่าวไมแมกเนตนะ ว่าอะไรล่ะคะ ก็คือไมแมกเนตโดนจับเพราะว่าไมแมกเนตอะรักแมว แต่ไมแมกเนตอะกระทำไม่ถูกต้องนะคะ คืออะไรเอาใหม่ คือไมแมกเนตอะเอาแมวไปลองลูกโป่งอะหลายลูกใช่ไหมนั่นแหละ มันผิดกฎหมายเขาเลยจับไมแมกเนต ผิดกฎหมายที่ อืม ที่คลิปวันนั้นเหรอ อันนี้ จั ยั บ ง เขาลงคลิปเดี๋ยว อืม ไม่น่าก็จับโจรนะ ไอ้ โอเค เมนูวันนี้ชื่อเมนู ไข่เจียวผักบุ้งนั่นเ
โอเคเดี๋ยวชิมว่าจะอร่อยไหม นี่หนูเล่นเป็นแล้วนะ คอมนะคะ นี่ เป็นตั้งนานแล้วค่ะ ถ้าเราพิมพ์คำว่านักร้องเราก็ต้องพิมพ์เป็นตัวนอนหนูแล้วก็ต้องหาตัวนอนหนูก่อน ใครๆเขาก็รู้แล้วค่ะคุณนายเรามา ก็สอนเด็กที่ไม่รู้ไง แล้วก็กดตัวนี้ไป โอ้เดี๋ยวเขา แล้ จะ วก็ก ไม่ ด เล่น ตัว กันหร สั อก นอะนะ เอ้ยไม่ทันอากาศนะ เราแป๊บนึงนะ อาหาร นี่ค่ะมาดูเลยอาหารจะกิน แต่เขาไม่กินผักนะเขากินแต่ไข่ อ้าวกรอบไหมเห็นชิมเลย นี่ไงดูนะหน้าตาอร่อยมาก โอ้ร้อนร้อน เอาฝั่งโน้นไม่ร้อน เอาที่เธอจะเก็บจับเนี่ย ไหนกิน ไม่ มากเล เห็น ย เอาของพี่มาเล่นไม่เก็บดีๆนะ อ๋อนี่นะคลอง อ่า นี่คือคลอง เยี่ยมทำมือเยี่ยมเลยสิ เยี่ยมมากเลยอร่อยมาก พี่บอลกิน ต้องเรียก ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำ กดไลค์กด subscribe ช่องมุ้งมิโชบอยกับออนสกอตชิ่งช็อปด้วยนะครับบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครต์ด้วยนะคะ สำหรับอาหารชุดนี้ ลาก่อนละค่ะ บ๊ายบาย